ทรงวาดได้รับการจัดอันดับให้เป็นย่านสุดชิคอันดับที่ 39 จาก 40 อันดับทั่วโลก แต่ว่านั่นมันตั้งแต่ปี 2023 แล้วค่ะ ตอนนี้ก็ผ่านมาเกือบจะ 2 ปีแล้วเนเลยอยากจะมาดูว่าทรงวาดปัจจุบันตอนนี้เป็นยังไง แล้วก็ที่สำคัญทำไมนักท่องเที่ยวหลายๆ คนถึงตกหลุมรักแล้วก็หลงเสน่ห์ที่นี่ ทั้งที่จริงมันเป็นแค่ย่านเล็กๆ ความยาวของถนนเส้นเนี้ยมีไม่ถึง 1 กิโลเมตรด้วยซ้ำ ก็เลยเป็นที่มาของคลิปนี้กัน 5 เหตุผลทำไมคนถึงตกหลุมรักทรงวาด ตั้งแต่เริ่มขับรถเข้ามาในถนนทรงวาดคือเนก็ได้สัมผัสถึงไว้บางอย่างที่จะทำให้คนตกหลุมรักที่นี่จริงๆมันคือบรรยากาศที่ผสมผสานระหว่างความเป็นซิตี้แล้วก็ความเป็นโอทาวน์รวมๆกันคือปกติคนไทยเองก็จะมีตึกเก่าแบบดั้งเดิมให้เห็นกันอยู่บ้างแต่ว่าที่เนี่ยนอกจากจะมีความเป็นโอทาวน์แล้วมันยังมีชีวิตชีวาด้วยเพราะว่ามันมีร้านค้าต่างๆที่ทำให้คนเป็นส่วนหนึ่งของมันได้คือมันไม่ได้เอาไว้แค่ถ่ายรูปเล่นเฉยๆ แล้วร้านพวกเนี้ยหลายๆร้านก็เป็นร้านที่ทำขึ้นมาใหม่แต่ว่าเขาตกแต่งให้มันเข้ากับย่านนี้ซึ่งเนี่ยคิดว่าตรงเนี้ยพิเศษมากๆกับนักท่องเที่ยวเหมือนกันนะที่เขาได้มาเห็นเมืองไทยแบบโอทาวน์ที่มีชีวิตชีวา พวกเรามาถึงที่นี่ตอนประมาณ 11 โมงนะคะแล้วคือแบบหิวมากเพราะว่ายังไม่ได้กินอะไรกันเลยตั้งแต่เช้าสิ่งแรกที่ตามหาก็คืออยากจะกินเป็นแบบกินข้าวให้อิ่มข้าวแบบหนักๆสักจานนะคะระหว่างที่เดินไปก็เลยเจอร้านนี้เป็นร้านอาหารตามสั่งที่วิวเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาแต่ว่าบรรยากาศรอบตัวคือเหมือนอยู่ทะเลเหมือนอยู่เกาะเต่าเลยคือใครจะไปคิดว่าเข้ามาในถนนเล็กๆแบบนี้แล้วยังจะได้เห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยอะซึ่งในคิดว่าตอนเย็นที่ตรงนี้น่าจะยิ่งบรรยากาศดีเข้าไปใหญ่เลยแล้วก็คงจะชิลมากๆด้วย คือจริงๆไม่ต้องกินข้าวร้านนี้ก็มาเทควิวตรงนี้ได้เลยนะแค่มีเครื่องดื่มติดไม้ติดมือกันมาสักแก้วแล้วก็มานั่งชมวิวตรงนี้เรื่อยๆไม่ต้องคิดอะไรมากแล้วใครที่คิดจะฝากท้องกับย่านนี้คือคิดถูกมากเพราะว่าที่นี่ของกินเยอะมากมีแต่อะไรก็ไม่รู้น่ากินเต็มไปหมดคือรู้เลยว่าเราสามารถจะมาซ้ำที่นี่ได้เป็นรอบที่2ที่3ที่4เลยอะ เป็นแบบ ส่วนนักท่องเที่ยวที่อยากหาของฝากกลับบ้านนะคะก็คือคุณสามารถเจอได้ทุกๆ100 เมตรเลยคือมันจะมีร้านของใช้ของฝากอยู่เกือบตลอดทั้งทางส่วนใหญ่ก็จะเป็นของใช้ในบ้านแบบเล็กๆน่ารักซื้อกลับขึ้นเครื่องแบบสะดวกมากจริงๆหรือคนไทยเราเองก็จะต้องเป็นร้านฟิลของกุ๊กกิ๊กเครื่องประดับที่จะต้องโดนตกแน่ๆแล้วก็แบบมีร้านเสื้อผ้าอะไรแบบนี้ด้วยนะซึ่งตอนนี้เราก็เดินมาจะครบทั้งถนนแล้วนะก็แวะกินแวะดูของทั้งหมดก็รวมๆประมาณ3 ชั่วโมงที่อยู่ที่นี่ตอนแรกก็แอบคิดว่ามันจะมีอะไรขนาดนั้นไหมนะมันดูแบบว่าเล็กๆเส้นทางสั้นๆเราจะเบื่อๆไปเปื่อยหรือเปล่าแต่พอมาถึงคือมันเหมือนหลุดเข้ามาอยู่ในที่นี่เหมือนกันนะเหมือนได้ไปเที่ยวสักที่ที่ไม่ใช่ในกรุงเทพคือนอกจากจะได้กินได้ช็อปมันยังมีอาร์ตแกลเลอรี่เอ็กซิบิชันเวิร์กช็อปมีผู้คนคือทุกอย่างมันทำให้รู้สึกเหมือนเรากำลังมาเที่ยวจริงๆทั้งที่เราก็เป็นคนที่นี่อยู่แล้วแค่อยากจะมาหาที่เดินเล่นในวันหยุดเฉยๆแต่กลับได้ความรู้สึกเหมือนมาเที่ยวกลับไปในระยะเวลาไม่กี่ชั่วโมงคือถ้าพูดว่ามันคือมนต์เสน่ห์ของที่นี่ก็คิดว่าไม่เวอร์ไปนะมันมีหลายๆอย่างที่ดึงดูดผู้คนได้มากจริงๆแล้วก็ถึงแม้ว่าที่นี่จะผ่านมาเกือบ2 ปีที่ได้รับการจัดอันดับระดับโลกแต่เนเชื่อว่าทรงวาดจะยังคงเป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวจะยังให้ความสนใจรวมถึงคนไทยเองก็ยังคงจะชื่นชอบและให้เป็นที่พักผ่อนแฮงเอาท์ไปอีกนานเลยและนี่ก็เป็น5 เหตุผลที่ทำให้คนตกหลุมรักทรงวาดจากเนนะคะแล้วของคนอื่นๆคิดว่ายังไงกันบ้างคอมเมนต์มาเล่าให้กันฟังหน่อยนะคะอยากจะรู้จากมุมมองคนอื่นๆด้วยเหมือนกันวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย